อร์รี่และซุปเปอร์ฟรุตรวม 12 ชนิดเข้มข้นด้วยผลไม้ที่มีสารอันนี้นะแบงค์ยี่มีไหมแบงค์20มีไหมคะ
ฮัลโหลออเดอร์ค่ะ one chicken with egg.ได้ยินเสียงป่ะไหมร้องตอนแรกร้องไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินเลย 那不行是吧？对啊，早上你不差睡那一会儿，你说跟着来。บนใหญ่เลยขายเป็น20 บาทเลยเดี๋ยวมาเหลียวมาเหลียวนะเราชื่อเหลียวนั่งได้เลยครับนั่งได้เลย บนใหญ่เลยขายเป็น20 บาทเลย ได้ไหมครับลำบุตันมาอยู่เป่าตัน 지가야. 지가 뭐 주니까. Quay chó đến đi nồi à, cái pan, cái cột cái đá đưa, nó té lên, nó đưa, té lông đưa. จากขบวนรถไฟที่อาจจะเกิดขึ้นได้กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวโทร1155 ป้าแมวตะโกนเยอะว่ะได้ยินแค่คำแรกๆ2 คำนะแล้วเริ่มไม่ได้ยินแล้ว Cái này mà còn đây nhìn lên. ดึงไม่ออกนะดึงไม่ออกเลยดึงไงก็ดึงไม่ออกกั้นใจดึงยังไงก็ดึงไม่ออกเลยแต่รู้เพราะว่า
40